ที่บ้านก็เป็นพวกครูอะไรเงี้ยครับผมเขาก็อยากได้เป็นสายทางข้าราชการแต่คืออย่างผมชอบแบบแต่งรถอะไรมอไซค์ครับผมก็เลยบอกว่าวันหนึ่งเราก็บอกเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ที่บ้านได้เห็นสวัสดีครับช่างยศผมครับสวัสดี โอ้ ครับอยากจะรู้จักประวัติความเป็นมาของช่างยศมีมาเป็นยังไงมั่งอยากให้ช่างยศช่วยเล่าให้ทีพื้นเพเป็นคนที่ไหนคนพิเศษครับวิเศษชัยชาญใช่ครับอ่างทองครับแล้วไปยังไงมาไงถึงมาทำรถอ่ะทำไมถึงทำได้อ่ะอ๋อชอบรถชอบมากครูพักรักจำใช่ครับก็สมัยเด็กชอบแปลงชอบอะไรเงี้ยเวลาถอดอะไรก็คือใช้จำมาถอดทีละฝั่งไว้ข้างห้องทีละฝั่งอย่าบอกนะว่าถอดแล้วเรียงเอาทีละฝั่งใช่ไหมใช่แล้วเรียงเอาแล้วก็พ่นสีพ่นอะไรเงี้ยครับผมแปลงอันไหนสามารถแปลงได้เราก็แปลงอย่างสวิงอาร์มเมื่อก่อนเป็นอาร์มผมจะเป็นอาร์มเหล็กเป็นอาร์มธรรมดาก็เอาอาร์มของซูซูกิอะไรที่เป็นกล่องนะพี่ใช่โรเยอร์ว่ะโรเยอร์วีว่าเนาะใช่โรเยอร์ใช่แล้วผมก็มาเลาะหูโชคแล้วก็เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ไปให้เขาสร้างอาร์พีเอ็มขึ้นมาแล้วช่างเริ่มมาอยู่อยุธยาได้ไงผมมาเรียนอยู่อยุธยาครับผมย้ายมาตอนอายุเท่าไหร่ครับปวสครับผมปวสหลังคิดตันใช่แต่ว่าตอนทำคิดตันอยู่อันนั้นยังอยู่วิเศษชัยชาญอยู่เลยใช่ครับพอมาอยู่อยุธยาเสร็จเราก็มาเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยได้มีเพื่อนได้อะไรอยุธยาก็เลยมาอยู่ที่นี่ก่อนที่จะประกวดก็คือมีรถคิดตันแล้วพอดีว่าเพื่อนก็จะมีพวกแดดเพน่าสมายอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือเรามีรุ่นนี้เราจะทำไงให้มันดูสวยให้มันดูไปกับกลุ่มได้อะไรประมาณนี้ไม่น้อยหน้ากันไม่น้อยหน้ากันครับผมก็เลยทำแต่งขึ้นมาก็จะเป็นสไตล์อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมครับแล้วพอไปประกวดเสร็จปุ๊บที่บ้านก็เป็นพวกครูอะไรเงี้ยครับผมเขาว่าอยากได้เป็นสายทางข้าราชการแต่คืออย่างผมชอบแบบแต่งรถอะไรมอไซค์ครับผมก็เลยบอกว่าวันหนึ่งเราก็บอกเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ที่บ้านได้เห็นโอ้แล้วพ่อครับเป็นทหารเขาอยากให้เป็นแบบว่าข้าราชการแล้วก็มีโรงลำเขาบอกให้ไปดูแลอยู่ที่โรงลำอะไรเงี้ยผมบอกว่าชอบตรงจุดนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกก็เลยบอกเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็เจ๊งเขาไปอยู่โรงลำเลยเขาไม่สนับสนุนแต่คือผมก็จะลองดูดิ้นรนด้วยตนเองมาพอวันหนึ่งก็มีโรงงานไฟฟ้าเขาเชิญให้ผมไปทำงานแต่ให้ผมทำงานอยู่ต่างประเทศผมก็รับปากว่าผมไปลองหาประสบการณ์ถ้าทุกอย่างรถทุกอย่างผมก็เลยทิ้งหมดนี่ถึงกับขายทิ้งไหมใช่ครับผมโอ้โหขายทิ้งหมดเพราะว่าเราคิดว่าเราหาประสบการณ์พอกลับมาปุ๊บเราก็เริ่มแบบว่ามาดูแลพ่อเดี๋ยวพ่อป่วยก็เลยจะกลับมาแล้วเราจะทำอะไรครับเราก็คือมาค้นพบว่าตัวเราชอบมอเตอร์ไซค์ก็เลยย้อนกลับมาทำเปิดร้านอะไหล่ตอนแรกเลยผมก็จะทำพวกคาร์บอนพวกอะไรพวกนั้นด้วยแบบหุ้มฟิล์มอย่างนั้นใช่ป่ะหรือเคปลาเลยใช่ครับผมก็ลองผิดลองถูกมาเพราะในยุคนั้นมันไม่มีแบบอินเทอร์เน็ตสอนว่ามันต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องลองผิดลองถูกของเราเองแล้วพอนั้นมาแล้วก็พลิกผันมาเริ่มขายอะไหล่ครับผมแล้วก็เริ่มจัดสภาพรถก็ลูกค้าต้องการอยากให้สร้างน็อตให้เป็นเหมือนงานของเราก็เลยพัฒนางานมาถึงทุกวันนี้ครับผมแล้วต่อไปก็ผมก็เริ่มชุดสีจริงมาคู่กับน็อตมาก่อนน็อตด้วยซ้ำแล้วพอนั้นเสร็จลูกค้าเริ่มบอกปากต่อปากเห็นงานว่างานหนาสีดีใส่แล้วโอเคสนิทก็เหมือนล้อพี่เป็นไงเหรอครับล้ออะไรเหรอทั้งดีแล้วเบาใช้ในการแข่งเวลาลงอะไรเงี้ยก็เหมือนกันอ๋อช่างหมายถึงล้ออะไรนะล้อกิ้งถูกนี่แหมช่างน่ารักจังเลยเพราะช่างเป็นคนวิเศษครับผมถึงได้รู้ว่าของวิเศษเป็นอะไรครับนี่แล้วล้อเซียนดีไงล้อเซียนก็ดีครับหนาทนทานสีสวยอย่างล้อตัวใหม่นี่ก็สวยเป็นดีไซน์ออกมาลวดลายไม่เหมือนใครนี่คนวิเศษชมของวิเศษขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกวันนี้ชุดเปลือกเนี่ยไปทั่วประเทศเลยป่ะใช่ครับแล้วนอกจากทั่วประเทศแล้วมีไปไหนอีกไหมก็มีพวกต่างประเทศพวกอะไรครับมีไปต่างประเทศอีกประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดเดี๋ยวต่อไปก็ลืมไปแล้วมาเลเวียดนามครับผมแล้วพวกช่างหรือพวกรถแข่งพวกช่างดังๆที่นั่นก็ตัวนี้ทุกวันนี้ก็ใช้งานของผมเพราะว่า
เปลือกมันหนาเวลาเครื่องทำแรงแล้วมันไม่สะท้านไม่แตกแล้วก็จากข้างในผมก็จะทำเป็นลายน้ำแตะเป็นโลโก้กันก๊อปกันอะไรครับผม อ๋อการแอบอ้างด้วย ตอนนี้คนแอบอ้างเยอะตามในเน็ตตามอะไรครับผม ใช่ ครับพวกวิชาชีพเยอะ ครับผม ผมตั้งแต่นั่งสัมภาษณ์แล้ว ผมสังเกตมาเนี่ยรถอะไรนี่อยู่ในตู้ รถเกี่ยวกับ นี่ ผมอีก นี่มันต้องระดับไหนถึงได้อยู่ในตู้ โอเคเดี๋ยวผม เออไม่ธรรมดาแน่นอน ไหนขอชม ครับผมก็จะมีพวกเวฟอันนี้ครับจะเป็นทุกสี เวฟรุ่น 125R แล้วก็จะเป็นพวกดีไซน์พวกอะไหล่ส่วนใหญ่อะไหล่แท้คือเป็นแท้ทั้งหมดแต่เป็นชุดสีในงานของผม เพื่อจะให้ลูกค้าได้ดูว่าใส่แล้วเป็นแบบไหนสนิทไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ก็สนิทจริงนะครับ แล้วอันเนี้ย อันนี้จะเน้นแนวอะไหล่แต่งที่ เท ค่อ พ นข้างจะใช่ค่อนข้างหายากอย่างโชคเนี่ยจะเป็นแกนลุงสปริงแอร์บัส ๆ ครับผม ครับ แล้วก็เป็นล้ออาร์กอนจะเป็นปีเก่าอะไรพวกนี้ครับผม และอีก 2-3 คันนู้น อี ก็ ก2 คันนี้ก็จะเป็นรถเก็บสะสมรถสมัยตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็นูโวก็เป็นรถสมัยเริ่มทำร้านแรก รถคู่บุญล้านงี้เล ๆครั ย บผมใช่ครับ ตั้งแต่บุกเบิกเลย ใช่ครับ ไอ้ยา ครับ ไอ้นี่ตัวประกวดใช่ไหมสวิงใช่คันนี้ ผม ป่ะ ใช่ครับผมคันนี้ครับผม ครับมาดูคันนี้ครับ นี่แหละตัวที่ประกวด ยุคแรกเลย จากคิสตัน ใช่ แต่ง ครับ เป็นสวิง เป็นสวิงครับผม เนี่ยตัวนี้แหละ ครับ โอ้สมฐานะที่จะอยู่ในตู้ แล้วก็ส่วนตัวนั้นก็ตั้งแต่ยุคเปิดร้านเลย ใช่ครับ นูโว ครับ อันนี้ดูคันบนหน่อยสิ คันบนก็จะเป็นพวกรถเก็บครับผม รถเก็บสะสม เก็บสะสมครับผม ไอ้นี่ เดี๋ยวนี้กำลังกลับมาฮิตมาก ๆ เลย อันนี้จะเป็นแนวทัวริง อืม เป็นแนวทัวริงก็เป็นพวกเป็นของที่สะสมแบบว่าค่อนข้างจะหายากพวกกระสะบัดเป็นตัวรุ่นเก่าๆก็ดูฮานพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็จะเป็นจาน MotoGP Mambo Racing ตัวรุ่นเก่า Kawasaki Victor ครับผม อันนี้คาวาซากิวิกเตอร์ ครับผม โอ้ แล้วถ้าอันนี้เป็น ถ้าอันนี้ก็ KR ครับผมจะเป็นรุ่น Turbo Max อ๋อ ครับ แปลว่าเดิมๆมันเป็นล้อแม็ก Turbo Max เป็นรุ่นของ อ๋อ รุ่น ผมเริ่มจำไม่ได้แล้วเนี่ย ใช่เป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่จะมีรุ่นหินแตกอะไรพวกนี้ อ่าฮะ ครับผมแล้วก็ SSE พวกนั้นนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่า ผมจำได้แต่ SSE ใช่ครับผม แล้วก็รุ่น PDK ครับ PDK จะเป็นชุดสีก็จะเป็นเก่าเก็บพวกนี้ครับ สติ๊กเกอร์เดิมเลย เดิมครับผมถ้า อันนี้ จะ สีเดิมติ๊กเกอร์เดิม สีติ๊กเกอร์เดิมครับเริ่มตั้งแต่โครงส่วนใหญ่ทุกคันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่โครงมาหมด แต่อันนี้ได้ชุดสีเดิมเลย เดิมอันนู้นก็จะเป็นเดิมหมด อันนี้ก็เดิม ใช่ครับ มิเตอร์ท่อไทเท ครับ อุ้ยไม่ใช่หลอกเล่น เดี๋ยววันนี้เราจะให้ช่างยศพาไปดูว่าในร้านมีอะไรเด็ดๆบ้างตามมา ได้ครับ โอ้โห ช่าง นี่มันมีแต่ของเทพๆสวยๆแรงๆทั้งนั้นเลย ครับ โอ้โห เนี่ยคลังแสงของจริงเลยเอาแล้วถ้วยนี้ได้มาไงครับ จากอะไรเอ่ย จากการประกวดรถครับผม ประกวดรถ ใช่ครับผม รถตอนรุ่นไหน ตั้งแต่ม .3 ครับรถซูซูกิสวิงครับผมคิดตั้นแปลงเป็นสวิง โอ้โห ครับผม คิดตั้นแปลงเป็นสวิง ใช่ครับผม แปลว่าช่างนี่แต่งรถประกวดแต่งรถสวยงามตั้งแต่ตอนม .3 ใช่ครับเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะพี่ ตั้งแต่วัยรุ่นเลย ใช่ครับผม โอ้ ตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยว ของจริง สักค ใน รู่ ขอ เดี๋ยวผมหารูปก่อน มีรูปด้วย มีครับผม โอ้โหไหน นี่ ขอดู ครับ รูปหน่อย โอ้โห นี่คิดตั้น ใช่ครับผม แปลงเป็นสวิง ครับผม แล้วไปประกวด ครับ แล้วก็ได้รางวัล ครับ โอ้โหอื้อหือนอกจากของแต่งของแรงของแพงแล้ว ครับ นี่ยังมีของแต่งอะไรอีกเนี่ยโอ้โห ที่ผมเห็นนี่ใบดิสบานเลย ก็มีพวกจานแต่งแล้วก็อะไหล่เดิมเบิกศูนย์ชุดสี แล้วก็จะมีน็อตเลดแล้วก็จะมีพวกล้อคิงคุล้ออาร์กอนหลายๆอย่างครับผม แล้วก็อะไหล่เดิมเบิกศูนย์มีหลายอย่างครับผม งั้นแปลว่าถ้าสมมุติเนี่ยใครมีมอไซค์สักคันหนึ่ง ครับ อยากจะแต่งสวย แต่งแรงแต่งแพงอะไร ครับ ได้ครบหมดเลยในที่เดียว ก็มีมาแต่โครงก็สามารถขึ้นได้ทั้งคัน โอ้ ครับ ทุก ผม ชิ้น ทุกชิ้นครับผม ได้สวยงามออกไปสมหวังสมใจอยากเลย ใช่ครับ แล้วอันนี้โชคโอลินเหรอครับ ใช่ครับผม โอ้โห ก็จะมีพวก3จุดหูโค้งหูตรงเทค2เทค4เทค5ครับผม โอ้ แท้ โหหลายรุ่นเลย หลายรุ่นครับผม แล้วก็จะมีพวกปั๊ม อ่า พวกปั๊มแบบว่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รุ่นยุค 90อะไรเนี้ยก็มีหลายแบบ
ตัวยุค90ก็มี มีครับผม เก็บไว้ด้วย ครับ ไอ้ยะครับ ก็จะมีแบบเนี้ยเนทิน3 ลูกกลม โอ้โหนี่ปี30กว่าปีละ น่าจะนาน โอ้ มาก โห แต่สภาพ ช่างนี้นักสะสมเนาะ จะมี2 ลูกกลม โอ้เนี่ย2 ลูกกลมคือดูที่ขายึด ใช่ใช่ 2 ลูกกลมกับ3 ลูกกลม ครับ นี่แต่ละตัว30กว่าปีแล้วนะครับนี่ถ้าคนใจไม่รักนี่โอ้โหอยู่โรงรับซื้อเศษเหล็กหรือของเก่าไปละนี่บางคนไม่เห็นค่าก็ไม่เห็นค่าเนาะ มีเป็น7 ลู โอ้เอาละ2 รู3 รู ครับ นี่7 รู ก็อยู่ที่คนชอบว่าเล่นแบบ นี่ที่ผมถืออยู่เนี่ย แล้วก็มีแบบ3 รูเหลี่ยม 3 รูเหลี่ยม ใช่ ที่ผมถืออยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ตัวจะไม่เท่าไหร่พี่ประมาณ 4,000ได้ประมาณ 4,000โอ้ ครับ แต่มันคุณค่าทางจิตใจเนาะ ครับผม ตั้งแต่ยุคนั้นถ้าใครเล่นอยู่แล้ว ครับ นึกถึงวันวานๆเนาะ ใช่ ก็อยากจะกลับไปแบบแต่งให้มันเหมือนใน เหมือนมัน อดีตเนาะ แจานโตอะไรพวกนั้นครับ ใช่ใช่มัน ครับ ให้ความรู้โอ้โหพูดแล้วยังขนลุกเลยเนี่ย มันให้ความรู้สึกจริงๆนะครับ ครั้งหนึ่งเราเคยอยากจะแต่งรถแบบนี้ แล้วพอวันนี้เรามีกำลังทรัพย์พอจะซื้อได้เราก็อยากจะแต่งให้มันเหมือน ใช่ครับ วันนั้นนะเนาะ ครับแล้วก็เท่าน็อตในตู้เนี้ยก็คือเป็นน็อตทางร้านทำเองทั้งหมดครับผม อืม ครับผลิตขึ้นมาก็จะเป็นเรท100% อ๋ออ้าวแล้วผมสงสัยอย่างว่าน้องเขาก็มีขายกันทั่วไปแล้วทำไมช่างถึงต้องทำเองอ่ะ ก็ผมอยากได้เป็นแบบดีไซน์ของผมเอง อ๋ออยากออกไอเดียเอง ไอเดียเองครับผมแล้วก็เน้นคุณภาพ ครับผม แล้วมันมีจุดเด่นที่แตกต่างจากทั่วไปยังไงบ้างครับ ก็พวกเหลี่ยมอย่างสมมุตินะครับผม อืม ถ้าอย่างพวกเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนผมจำได้ว่าได้ข่าวว่าช่างนี่เป็นงานมือใช่ไหม ใช่ครับผม อืม เป็นงานมือครับถ้าอย่างนี้ยจุดเด่นก็คือพวกเหลี่ยมจะไม่ค่อยรูดครับผม อืม แล้วก็เกลียวความคมของเกลียว ความคมคือตรงนี้ ฉะนั้นความคมเมื่อมันคมขนาดนี้เวลาใส่ประแจเนี่ยการจะขันเนี่ยมันจะมีความฟิตมากกว่าปกติ ใช่ครับ คือพูดง่ายว่าใส่ประแจเนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเหลี่ยมไม่มากพอเนี่ยมันจะก็แก๊กแล้วทำให้มัน รูด เหลี่ยมรูดง่าย ใช่ครับ เพราะเหลี่ยมมันน้อยกว่า ครับ ปกติอันนี้เหลี่ยมมาก เป็นคนมีเหลี่ยมมาก หลอกเล่น โซนในตู้นี้จะเป็นพวกไม้เก่าเก็บนะครับพวกเซอร์ตึกพวกอะไรนี้ครับผมไม้ LS วิตเตอร์ไม้เวฟ125ไอตัวนูนอะไรครับผมตอนนี้ค่อนข้างจะเลิกผลิตแล้ว ก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าใครของเขาอยากจะแต่งรถ ครับ ให้มันสมบูรณ์สวยงามเหมือน ครับ อดีต ครับ ของพวกเนี้ยบางครั้งมันก็จะไม่มีขายแล้ว ขายแล้วครับผม ช่างยังเก็บไว้ ใช่ครับ ขายไหม ก็ขายบ้างถ้ามีสต็อกอยู่ผมก็ขายถ้าเหลือน้อย นี่เป็น ผมก็ให้ นี่เป็นโอกาสนะ ของคนที่อยากจะแต่งรถให้มันเฉียบๆเหมือนในอดีตอ่ะต้องมาที่นี่นี่ทางแสงของแท้ ตู้นี้ก็จะเป็นพวกกระสะบัดพวกอะไรพวกประกับคันเร่งอะไรนะครับผม โอ้ แล้วก็เป็นพวกงานพรีเมียมขาตั้งคันเกียร์ อืม พวกอะไรพวกนั้นครับผม แปลว่าตู้นี้ก็แรง ครับ แต่ง ผม แพง ครับ ของแต่งของแรงของแพง ครับ โอ้โห แล้วก็จะเป็น คอซ็ปต์ น็อตนี่ก็เป็นแบบสมัยก่อนจะเป็นพวกงานสีอะไรเงี้ยครับผม อ๋อคล้ายๆน็อตน็อตงานพรีเมียมอะไรเงี้ยน็อตพอร์ตอะไรพวกเนี้ยครับผม อื และพวกไฟแฮนด์พรีเมียมพวกงานสีพวกนี้ครับ ล้อ ล้อก็มีหลายรุ่นนะครับผม โดยเฉพาะ โดยเฉพาะคิงคุเซียนครับผม โอ้โห นี่ ครับผ สิ มแต่ สุดยอด อันนี้ตัวนี้จะเป็นพิเศษจะขายดีกว่า อื ครับผม มครับ เพราะว่าโดนใจตลาด ขายโดนใจตลาดครับแล้วถ้าสำหรับพวกรถแข่งพวกอะไรเงี้ยได้เบาด้วยอะไรเงี้ยครับผม อืมแต่ล้อเบามันก็จริงๆอะนะมันก็ดีมันได้ ครับ เวลามาเห็นเลย ใช่ใช่ครับผม โซนนี้อะไรครับเนี่ย โซนนี้จะเป็นพวกโชคแท้ ตัวเทพอีกแล้ว ใช่ครับผม โอ้โหช่างนี่มุมไหนก็มีแต่ตัวเทพตัวเซียนทั้งนั้นเลยเนาะ WP แกนลุงนะแกนลุงสปริงแอร์บัสในตอนนะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปอกมือเดโซน่าของจุกจิกพวกอะไรพวกรถแข่งอะไรพวกนี้ครับผมเกียร์โยง แล้วก็จะมีพวกหมวกกันน็อก นี่มานี่ ฝั่ง ต้องอย่างนี้เลยเตรียม ครั มา บ ใจมัน แล้วอันนี้ก็จะเป็น วิ พ ว วก เลย ของเก็บก็พวกแม็กไนท์แล้วก็พวกล้ออาร์กอนแท้พวกนั้นครับแล้วถ้าตู้นี้ก็จะเป็นพวกมีจุ๊บลมหลายแบบหลายสไตล์ได้ทั้งมอไซค์ทั้งจักรยานก็ได้หมด ใช่ใช่ ใช่ครับผม ผมเล็งไว้อยู่เมื่อกี้เดี๋ยวมีสอ แล้ ยว ก็ แน่ แล้วก็มีพวกตี้ลวดเป็นงานชุบของแดด เดี๋ยวอันนี้มันชุดสีของ PDK ครับ R1 ครับ R1 ใช่ครับ ตัวบน ข้างบน ข้างบน PDK แล้วตัวนี้Dash R1 แดด R1 ครับผม โอ้โห นี่นักสะสมคลังแสง แล้วก็จะเป็นพวกหมวกกันน็อกที่ เขาเก็บพวกนะครับ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติคนเขาอยากจะแต่ง ครับผม ร้านช่างอยู่ที่ไหน ฝากร้านได้เลยครับ ครับอยู่อยุธยาครับผมหลังตลาดแกนติดสายเอเชียครับถ้าจะเข้าดูที่เพจก็ YOS ยศอะไรแต่งครับอยุธยา
แล้วก็น็อตเหล็กช่างยศแล้วก็ชุดสีช่างยศครับผม มีทั้งชุดสีด้วย มีทุกอย่างครับผม ม ทั้งอะไรเดิมทั้งอะไรแต่งทุกอย่าง อย่าลืมนะครับร้านนี้คือร้านช่างยศอยุธยา ถ้าใครอยากจะแต่งอยากสวยอยากแรงอยากงามต้องมาที่นี่แล้วเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับโอ้ขอบคุณมากๆครับวันนี้ต้องขอบคุณช่างมากๆเลยครับที่พาดูเป็นบุญตาได้รู้ว่าของแต่งของแรงของมีราคาแพงๆมันเป็นยังไงขอบคุณมากๆครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่